ค่ะ Good afternoon everyone all participants on Zoom and Facebook Live of วิทยาลัยชุมชนนาราธิวาส Welcome everyone to Asian Malay Language for Tourism and you are with me อาจารย์เยาวรีสาอีดี a lecturer from Narathiwat Community College and together with me อาจารย์อมรันเจโซสวัสดีค่ะอาจารย์อมรันครับสวัสดีครับอาจารย์เยาวรี So today we come to episode 8 วันนี้นะคะเราเข้าสู่เอพิโซดที่8แล้วนะคะเอพิโซดที่8นี้ค่ะหัวข้อของเราก็คือ today our topic is Indonesian food วันนี้นะคะเราจะพูดถึงอาหารประจำชาติอินโดนีเซียค่ะซึ่งวันนี้ค่ะอาจจะทำให้หลายๆคนต้องท้องร้องแน่นอนนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากท้องร้องนะคะก็สามารถหาอะไรมารองท้องก่อนก็ได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารสมองค่ะวันนี้เราจะได้รับอาหารสมองอย่างมากมายเลยนะคะโอเคค่ะเมื่อเราพูดถึงเรื่องฟู้ดอะค่ะหลายๆคนต้องรู้แล้วแหละว่าฟู้ดนี้ค่ะหมายถึงอาหารนะคะแต่ถ้าเป็นภาษาบาฮาซออินโดนีเซียนี่คืออะไรคะอาจารย์อำรันพูดถึงอาหารถ้าภาษาไทยถ้าภาษาอินโดนีเซียก็คือมากานันมากานันมากานันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับฟู้ดนะคะเดี๋ยวรบกวนเปิดสไลด์ด้วยนะคะเราจะมาดูคำศัพท์นะคะวันนี้ค่ะเรามาดูลักษณะของรสชาติ five basic flavors นะคะก็คือรสชาติหลักๆค่ะที่เราจะได้รู้ในอาหารแต่ละประเภทนะคะอย่างแรกก็คือที่เราเห็นในสกรีนเลยค่ะก็คือ sweet นี้ค่ะเป็นรสชาติเป็นรสหวานนะคะ sweet ต่อไปที่2ค่ะ sour ก็คือรสเปรี้ยวนะคะต่อไปค่ะที่3ก็คือ salty ก็คือรสเค็มค่ะแล้วต่อไปอันที่4นะคะก็คือ hot หลายๆคนจะเข้าใจว่าhot นี้ค่ะเกี่ยวอะไรกับรสชาติอาหาร hot ในที่นี้นะคะอยากให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่าคือรสชาติเผ็ดหรือหลายๆคนจะเข้าใจคำว่า spicy นะคะและสุดท้ายค่ะรสสุดท้ายก็คือ bitter ก็คือรสขมนั่นเองเดี๋ยวเราจะให้หลายๆคนนะคะมาดูตัวอย่างของการใช้คำศัพท์เรื่องรสชาตินะคะทุกคนจะเห็นว่าถ้าหลายๆคนเนี่ยค่ะจะรู้ว่าอาหารประจำชาติไทยของเราก็คือต้มยำใช่ไหมคะต้มยำนะคะซึ่งในภาพค่ะที่เห็นอยู่ในสกรีนนะคะก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองถ้าเราต้องการอธิบายรสชาติอาหารของต้มยำกุ้งค่ะเราสามารถใช้ประโยคตามสกรีนได้เลยนะคะก็คือต้มยำ is hot and sour soup ต้มยำ is hot and sour soup ก็คือว่าต้มยำนี้ค่ะเป็นซุปที่มีรสชาติเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนั่นเองนะคะซึ่งเราสามารถนำรสชาติต่างๆทั้ง5รสเบสิกเลยนะคะมาใช้ในรูปประโยคอย่างตามที่เราเห็นนะคะเป็นตัวอย่างประโยคค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องอาหารประจำชาติอินโดนีเซียค่ะถ้าถามถึงอาหารประจำชาติอินโดนีเซียค่ะอาจารย์อมรันชอบอะไรแบบที่หนึ่งในใจบ้างไหมคะถ้าพูดถึงอาหารประจำชาติอินโดนีเซียชอบที่หนึ่งในใจผมปกติชอบเครื่องแกงเครื่องเทศก็เรินดังนะคะแต่เราไม่รู้นะว่าเรินดังของอาจารย์อมรันเนี่ยค่ะจะเป็น1 ใน 10ของอาหารที่เป็นที่นิยมของอินโดนีเซียไหมนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเจอท่านวิทยากรนะคะทุกคนจะให้ทุกคนได้รับชมวิดีโอก่อนซึ่งวิดีโอนี้ค่ะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการแนะนำอาหารประจำชาติอินโดนีเซียนะคะที่ติดท็อป1 ใน 10นะคะลองดูกันซิว่าเรนดังเนี้ยค่ะจะติด1 ใน 10ในวิดีโอหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะคะ Dia aku cak. I am pretty sure that you've heard of Indonesia, or maybe some of you think that Bali is somewhere near Indonesia and thought that it is a country of its own. Maybe it was all because the diversity of Indonesian culture that made us, or some of us, think that way.
There are so many ways to explore Indonesia, and if you have little time to actually travel to the beautiful Indonesia, you can do it by tasting our food. As you may know and realize, food speaks for itself. So here I am to present to you the top 10 out of uncountable Indonesian food that you definitely have to try. Of course, you have to visit the country after you try the food. In no particular order, I proudly present to you some of the best Indonesian dishes. Here is the top 10 Indonesian food that you must try. Check it out. Same. As you may or may not already know, most of Indonesian street food has something to do with peanut sauce. This dish right here called same is Indonesia's version of dim sum. This dish contains steamed fish dumplings. The portion comes with steamed potato, cabbage, egg and served with peanut sauce. If you want to go all local, the best way to enjoy same is from a bicycle vendor who carts his large steamer at the back of his bike. Street food at its best. Empik-empek. Last but not least, empik-empek. Or empik-empek is made of fish and tapioca. It is a specialty in South Sumatra. Empik-empek comes in a variety of shapes and sizes. The most popular one is called kapal selam or submarine, contains egg in the middle. Empik-empek is sprinkled with shrimp powder and served with cuka, a dark dipping sauce made from chilen sugar. Sweet martabak. One of our favorite desserts would be Indonesian sweet martabak. It is an Indonesian version of a pancake. The interesting thing is, martabak is only sold in the evenings. You can choose mixed fillings from chocolate, cheese, peanuts, durian, sweet corn with coconut slice, green tea, or you can mix one to another. Indomie. This product is so sinful that we cannot help but be seduced by it. Cost merely around 25 cents a pack and you get a quick and satisfying snack. It is none other than our very own Indonesian instant noodles. With so many flavors to choose from, you'll be left with more than enough choices. I can't think of anyone who has ever tried every single flavor that are available out there. The options are endless and too many to choose from that you'd hope they would stop inventing more flavors. Give it a taste and tell us if Indonesian Indomie is better than the others. Nasi uduk. This aromatic dish is also one of Indonesia's national dish. The meal revolves around rice cooked in coconut milk. It is quite similar to nasi lemak from our neighboring country, Malaysia. The difference is that nasi uduk is usually served with fried chicken, tempeh or soybean cake, shredded omelette, fried onion, anchovies and topped with sambal and emping or melinjo nut crackers. You definitely cannot leave out sambal for nasi uduk. This dish is popular among lunchtime crowds. Fried rice. I think this dish doesn't need any further introduction. Indonesian fried rice and its reputation has taken the world by storm. Don't you agree? Literally everyone has tried fried rice at some point in their life and it is the most versatile dish out there. You can mix it with veggies, chicken, beef, seafood, whatever it is that you can think of. What makes Indonesian fried rice different is the use of sweet, thick soy sauce called kecap and garnished with acar, pickled cucumber and carrots. Nasi goreng or fried rice is considered Indonesia's national dish. Nasi rawon. Nasi rawon is a dish made of beef stew from East Java. Rawon has this nutty flavor and a deep, black color from the use of keluak nut. It is rich in flavor. This dish is best enjoyed with a bowl of rice. Yummy and hearty at the same time. Find out for yourself. Beef rendang. This dish originated from Padang, Sumatra. Padang is famous for its spiciness and richness in flavor. You definitely have to try beef rendang. It is somehow similar to beef curry but without the broth. We get to appreciate this dish because it takes forever to cook to get that tenderness out of the beef. Try this Padang goodness and let the world know how tasty it is.
Indonesian satay. Satay is meat skewers that are cooked over coals. These skewers is usually served with rice cakes or ketupat with peanut sauce poured all over the satay. It is a national dish convinced by street vendors and has been one of most celebrated food in Indonesia. It is practically everywhere and highly addictive, and it is cheap. Sop buntat, or oxtail soup. The title says it all. It is a soup with oxtail as its main hero. Although that oxtail soup was invented in the 17th century, but this Indonesian version of oxtail soup is popular as ever. It is a healthy and hearty soup loved by many people. The oxtail is usually fried or barbecued and combined with a soup base. Very tasty and yummy! Okay ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะมีด้วยค่ะเข้ารอบนะคะรายการที่อาจารย์อมรันชอบนะคะ อย่างที่เราได้ดูใบอะค่ะ10เมนูที่เป็นเมนูยอดฮิตในประเทศอินโดนีเซียนะคะมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะคะค่ะอาจารย์อมรัน ครับก็คือวันนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องของมาการันคอสอินโดนีเซียอาหารประจำชาติอาหารประจำอินโดนีเซียนะครับอาจารย์ยวนีในรอบนี้ก็คือล้วนๆเป็นอาหารนะฮะในรูปแบบอาหารเพื่อไม่เสียเวลาครับอาจารย์ยวนีเราเชิญเชิญเราจะได้เชิญท่านวิทยากรท่านนี้นะคะเดี๋ยวขอบอกประวัติท่านก่อนนะคะท่านวิทยากรท่านนี้ค่ะชื่อว่าเดียนาลุตเฟียนาอัลฟานะคะปัจจุบันนะคะท่านเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย State Islamic University of ตูลุงอากงนะคะในด้านประวัติการศึกษาของท่านนะคะระดับปริญญาตรีค่ะจบสาขาการศึกษาปฐมวัยนะคะจากมหาวิทยาลัย State Islamic University of ตูลุงอากงนะคะและระดับปริญญาโทค่ะจบสาขาการศึกษาปฐมวัยเช่นกันค่ะจากมหาวิทยาลัย State Islamic University of ตูลุงอากงค่ะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะอาจารย์เดียนาค่ะ Please welcome อาจารย์เดียนา our guest speaker. Ya, untuk tidak merugikan waktu, terima kasih dan juga kami akan persilakan Ibu Diana sebagai dosen dari program PGSD ya di Universitas Negeri Tulung Agung dan juga bersama selamat datang selamat bergabung juga dengan teman-teman dari Indonesia yang bergabung di program kita di kali ini. Silakan. Halo, selamat sore Bu Diana. Selamat sore Bu ya. Ya. Senang sekali bisa bergabung sore ini dengan Naratiwat College University. Community. Community. Baik, tidak memperpanjang waktu, langsung saja saya mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan singkat tadi sudah disampaikan, jadi saya langsung saja ke pembahasan kita hari ini, yaitu tentang makanan khas Indonesia. Jadi izin untuk menampilkan share screen. Ya, silakan. Sedikit mohon kepada audien yang ikut di Zoom, tolong tutup mic dulu ya, Diana. Mohon teman-teman yang ikut. Teman-teman mahasiswa untuk mic-nya di mute ya. Di mute dulu. Ya, oke, langsung. Oke. Langsung diperbesar. Ya. Nah, ini adalah makanan khas Indonesia. Ragam makanan khas Indonesia. Di sini ada banyak sekali. Nah, masakan Indonesia adalah salah satu tradisi kuliner yang paling kaya di dunia dan penuh dengan cita rasa yang kuat. Kekayaan jenis masakannya merupakan cermin keberagaman budaya dan tradisi Nusantara.
hampir seluruh masakan Indonesia kaya dengan bumbu yang berasal dari rempah-rempah. Maka dari itu Indonesia dulu sejarahnya pernah dijajah oleh Jepang dan Belanda karena memonopoli rempah-rempah yang ada di Indonesia. Seperti kemiri, cabai, temu, kunci, lengkuas, jahe, kencur, kunyit, kelapa, dan gula. Ya, sedikit Baik, Bu Diana saya akan terjemahkan dalam bahasa Thai ya. baik Bu ya. ก็คือเขาพูดถึงเรื่องคำว่ารากรรมมาการนั้นอินโดนีเซียคำว่ารากรรมนะตัวนี้ก็คือความหลากหลายของอาหารอินโดนั่นเองความหลากหลายอาหารของอินโดนีเซียนั่นเอง ค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษความหลากหลายรากรรมนี่ เราใช้คำว่า various เราใช้คำว่า various ก็คือความหลากหลายค่ะ ความหลากหลายฮะ อ่า ทีนี้ก็เขาพูดถึงว่าอินโดนีเซียก็คือเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมประเพณีการทำอาหารที่หลากหลายครับอาจารย์เยาวรี ค่ะ เพราะว่าบ่งบอกถึงหลากหลายวัฒนธรรม ใช่ หลากหลาย ค่ะ ชนชาติหลากหลายเกาะก็คือในคำว่าความหลากหลายในจิตรสาพูดถึงจิตรสารสชาตินั่นเองฮะแล้วแต่เกาะแล้วแต่ชนชั้น แล้วแต่เผ่ามันจะมีความหลากหลาย ค่ะ ของเขาเองฮะทีนี้ปกติอาหารอินโดที่อาจารย์เดียนาพูดถึงเมื่อกี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างจะทำด้วยเรปะ คือ พูดถึง อะไรคะ คำว่าเรปะคือเครื่องเทศนะฮะ อืม เครื่องเทศถ้าภาษาอังกฤษเรปะ เขาใช้คำว่า spice S P I C E นะคะ spice ก็คือเครื่องเทศนั่นเองค่ะ ครับก็คือนี่บ่งบอกถึงว่าในยุคอดีตก็คือการปกครองเมืองขึ้นของอินโดนีเซียก็ขึ้นกับฮอลันดาเพราะว่าด้วยร่ำรวยเรื่องเครื่องเทศตัวนี้แหละถึงฮอลันดาฮอลแลนด์มันจะเข้ามายึดในอินโดนีเซียในยุคอดีตนะฮะ ค่ะ ด้วยเครื่องเทศทีนี้ความหลากหลายก็คือเครื่องเทศจะมีหลาย ๆ อย่าง เช่นตะไคร้ปกติเหมือนบ้านเราไม่แตกต่างนะฮะไม่แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่ก็คืออินโดนีเซียมีความหลากหลายอาหารด้วยใช้เครื่องเทศปกติส่วนมากครับอาจารย์เยาวรี โอเคค่ะไม่ใช่แค่เรื่องวัฒนถ้ามองตั้งแต่ EP แรกๆค่ะ เราจะ ครับ เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าอินโดนีเซียมีความหลากหลายมากมายนะคะ รวมทั้งเรื่องของอาหารก็เหมือนกัน ก็มีความหลากหลายมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างหนึ่งในนั้นก็คืออาหารของอินโดนีเซียเหมือนกันนะคะ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ค่ะ ปกติอินโดมันจะแตกต่างกับบ้านเราอาจจะเหมือนกันแต่ว่าต่างกันนิดนึงเพราะว่าทุกพื้นที่ทุกเกาะทุกจังหวัดเขาจะมีอาหารประจำของเขาอยู่สมมติว่าไปสุมาตราก็รูปแบบสุมาตราไปซุนดาไปชาวาไปสุลาเวสีก็จะมีอาหารประจำประจำชาติประจำพื้นที่ฮะ ค่ะ ก็จะถามเหมือนคนอินโดจะมาเที่ยวประเทศไทยหรือว่ามานาทิว่าอาหารประจำจังหวัดนาทิวาคืออะไรครับ เราเขาตอบลำบากเหมือนกันแหละนาซิกาบูทันทีแล้วที่นี่อาจารย์จะมานาซิดาเกนาซิกาบูประมาณนี้แหละ ya silakan aja Diana langsung Baik, Ibu Diana. di sini di halaman pertama ini ada yang menonjol ini adalah gambar tumpeng. Nah, tumpeng ini adalah khas Jawa. Tumpeng sendiri berasal dari kata bahasa Jawa, tumpeng, yen metu kudu sing mempeng. Bahasa Indonesianya, bila keluar harus dengan sungguh-sungguh, yang mana dalam artian berbentuk kerucut begini, kita harus memperuncing niat. Jadi kita harus bersungguh-sungguh jika mempunyai sebuah kemauan. Seperti itu Bu ya. Jadi tumpeng ini sebenarnya ada maknanya. Untuk acara apa biasanya tumpeng ini digunakan? Biasanya. Tumpeng itu biasanya digunakan untuk acara ulang tahun, peresmian, momen-momen penting gitu. Karena memang filosofinya tumpeng ini adalah sesuatu yang luhur. โอเคก็คือเขาพูดถึงเขาชี้ถึงอาหารที่มีสีเหลืองครับอาจารย์เยาวรีฮะก็คือพูดถึงสีเหลืองก็คืออาหารเขาชื่อว่าข้าวตุงเปิงเขาก็บอกข้าวตัวนี้ก็เป็นชวาปกติเป็นประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมของคนชวาเขาจะใช้ในงานปีใหม่หรือว่าเทศกาลใหญ่ๆเขามีฟิโลโซฟีของเขาฟิโลโซฟีภาษาไทยเรียกอะไร เขาเรียกเป็นปรัชญาค่ะ
ฟิโลโซฟีของเขาก็คือ ค่ะคือ แหลมๆอย่างนี้ครับก็คือใหญ่ก็คือแหลมขึ้น เพราะว่าต้องยึดมันจริง ๆ เวลาจะออกเดินทางต้องใจต้องนิยัตถ้าภาษาอิสลามก็เนี้ยแบบมุ่งมั่งจริง ๆ อย่าไปไขว่เขวนู่นนี่นั่น ปกติจะใช้ข้าวตัวนี้ราชการ น่าสนใจนะคะ เพราะอาหารเขาก็สามารถสื่อความหมายได้เหมือน ความ กั ห น มาย อืม ปกติทุกสิ่งทุกอย่างของอินโดจะมีฟิโลโซฟีของเขาแล้วแต่พื้นที่ ค่ะ ฮะ แน่นอนวันนี้เราจะได้รู้ลึกนะคะมากกว่ารูปอาหารหรือว่ารสชาติของอาหารนะคะ นอกจากนี้เราจะได้รู้เรื่องราวของอาหารเหล่านั้นด้วยนะคะ ครับ. Iya langsung Ibu Dana. Baik, selanjutnya adalah makanan khas ada rendang. Nah, rendang ini adalah makanan khas Sumatera Barat yang mempunyai rasa asin atau salty, gurih, tasty, pedas, spicy, dan manis. Jika di sini, di restoran atau di warung Indonesia, rendang ini biasa khas disajikan di warung Padang. Yang mana warung Padang itu adalah rumah makan khas Sumatera Barat. Harganya mulai dari Rp10.000 atau kalau dalam mata uang bat mulai dari 25 atau 30 bat. เขาคือพูดถึงอาหารชิ้นแรกเขายกมาก็คือเรนดังนะตรงใจผมนะอาจารย์เยาวลีเป็นเรนดังทันทีที่ก็คือแต่เขาบอกว่าเรนดังเป็นอาหารประจำของคนสุมาตราเขาสุมาตราบารัตของเขาก็คือมีความหลากหลายในรสชาติคือเหมือนแกงใหญ่บ้านเราอาจจะมีปกติเรนดังจะใช้เนื้อสัตว์เนื้อวัวก็จะใช้เป็นในรสชาติของคืออาซินก็คือเค็มกูรีเป็นรสเข้มข้นปดัสก็คือเผ็ดจะมีความหวานนิดนึงในคนี้เขาบอกว่าราคาปกติของเรนดังเนี่ยเวลาเราเที่ยวหรือไปอินโดเมื่อไหร่เจอร้านวารงก็คือวารงก็คือคำว่าร้านอาหารเล็กๆปกติจะใช้จะอยู่ที่วารงปาดังถ้าพูดถึงวารงปาดังก็คือวารงคนสุมาตราเขาเริ่มในราคา 10,000 รูปียะอาจารย์เดียนาบอกว่าเรื่องหมดประมาณ20-25 บาทบ้านเราปกติครับแต่เราสามารถเห็นได้ทั่วไปใช่ไหมคะเรนดังถ้าไปในวารงปาดังจะมีเฉพาะวารงปาดังอย่างเดียวรู้มากมาการร้านอาหารปาดังถ้าที่อื่นไม่มีฮะไม่ค่อยขายก็คือร้านอาหารประจำคนสุมาตราแต่มีทั่วทุกเกาะในอินโดนีเซียเรนดังเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นเครื่องแกงที่มีกะทิแล้วก็มีเนื้อสัตว์อยู่ส่วนใหญ่เขาจะทำกับเนื้อวัวปกติใช้เนื้อวัวอย่างเดียวไก่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่นิยมฮะเนื้อวัวอย่างเดียวเขาจะปกติฟิโลโซฟีของเขาก็คือเก็บไว้ได้นานตรงนี้ 3-4 วันถึงเดือนมันได้อยู่ค่ะใช่ค่ะiya Diana langsung halo Oke ya selanjutnya adalah sate. Sate ini adalah makanan khas dari Jawa. Biasanya yang banyak dijual itu adalah sate khas Madura, Jawa Timur. Nah, sate ini rasanya gurih, pedas, manis. Untuk pedas ini sebenarnya opsional, bisa minta pedas atau tidak gitu. Harganya untuk sate ayam biasa dibanderol mulai dari Rp10.000. Dan untuk sate kambing biasanya Rp30.000. Tapi harga makanan ini jika di tempat wisata biasanya akan cenderung lebih mahal, Bu ya. Iya. Ya. ก็พูดถึงอาหารถัดไปก็คือซาเต้บ้านเราก็ไม่แตกต่างนะมีค่ะใน3จังหวัดทุกคนก็เห็นใช่สเต้ซาเต้แต่ว่ามันจะแตกต่างนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ไอ้เครื่องไอ้กูวอเขาก็ไม่ได้ใช้แบบบ้านเราก็ใช้ซอสอย่างเดียวซาเต้ทีนี้พูดถึงซาเต้ก็คือปกติจะใช้เนื้อสัตว์แล้วก็แพะแกะประมาณนี้ในอินโดนีเซียก็คืออาหารแต่ถ้าเป็นบ้านเราใช่ไหมคะบ้านเราจะใช้เป็นเนื้อวัวกับเนื้อไก่หลักนะคะถ้าอินโดไม่เท่าไหร่แต่มีอยู่แต่ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยนิยมเป็นแพะมากกว่าซาเต้
เป็นอาหารประจำคนชวาเขาไม่ใช่สุมาตราไปที่ไหน ไปที่ไหนชวาจะเจอซาเตตัวนี้เขาพูดถึงนะฮะถ้าเราไปเที่ยวในโซนชวา ค่ะ ไม่ลำบากครับอาจารย์เยาวลี อ่า เจอซาเตภาษาอังกฤษซาเตเขาเรียกอะไรอาจารย์นะฮะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบทับศัพท์เลย ถ้าคนเขาเจ้าของถิ่นเจ้าของอาหารเนี่ยค่ะเขาใช้อะไรเขาจะเรียกเป็นทับศัพท์เลย โอ้ ใช่ค่ะก็เรียกเป็นทับศัพท์ไปเลยนะคะซาเตนี่ก็คือกินกับข้าวก้อนเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์อมรัน เขากินข้าวปกติข้าวสวยปกติอินโดจะกินข้าวสวยกับ อืม ลองตองกับ อ่า ข้าวมัดนิดนึงก็มี มีเหมือนกัน ะ อ๋อ มีเหมือนกันนะ ค่ะเนี่ยค่ะเราจะได้เห็นนะคะความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างระหว่างอาหารที่อยู่ในไทยกับที่อยู่ในประเทศอินโดนี อินโด เซี นี ย เซีย ค่ะ โอเคครับya lanjut Ibu Dena Oke, selanjutnya adalah kerak telur. Nah, kerak telur ini adalah makanan khas dari Jakarta, ibu kota Indonesia. Kerak telur ini terbuat dari ketan, kemudian dicampur dengan telur, lalu diberi kelapa. Nah, makanan ini rasanya asin dan gurih. Biasanya satu lingkaran ini harganya mulai dari Rp10.000. Dan jujur saya belum pernah makan kerak telur ini karena memang biasanya dijual di ibu kota dan saya sendiri belum pernah ke ibu kota Jakarta. Oke. halo jangan bicara loh Pernah ke Thailand tapi belum pernah ke Jakarta, Bu ya. ไม่เคยไปจาการ์ตาแต่เคยมาประเทศไทย Kerak ทีนี้ก็ telur. พูดถึงคำว่าฮัลโหลพูดถึงคำว่าอาหารถัดไปก็คือกระตะโลร อ่าก ระตะโลรเป็นอาหารจะขายจะจำหน่ายที่เมืองหลวงจาการ์ตาอย่างเดียวที่อื่นไม่เท่าไหร่ฮะไม่ค่อยขาย ค่ะ คำว่ากระนี่ถ้าบ้านเราเกระนาซิ อืม ภาษาไทยเนี่ย มันแข็งใช่ไหมคะ แข็งอ่ะ แข็ง เหมือนเกระนาซิบ้านเรา ค่ะ ภาษาอะไรอยู่ ม แต่ว่าก็ใช้เป็นทำกับข้าวเหนียวฮะกระตันข้าวเหนียวกับไข่แต่ตัวนี้ก็รสชาติก็คือจะมาในรูปแบบเค็มนิดๆนี่คือกระ ม จะเจอ ค่ะ ตัวนี้ก็คือต้องไปเมืองหลวงจาการ์ตาปกตินักท่องเที่ยวฝรั่งจะชอบมันนักกินเซลฟี่กระตะโลตัวนี้ฮะ ที่จริง นัก ค่ะจากที่ท่านวิทยากรได้เล่ากับ แล้วก็อาจารย์มาได้เล่าอะค่ะ เหมือนเป็นข้าวจี่ในประเทศไทยเหมือนกันค่ะ ที่อยู่ในแถบอีสาน ก็คือเอาข้าวเหนียวมาชุบไข่แล้วก็เอามาย่าง ไม่แตกต่าง เหมือนกัน อาจจะเห ค่ะ มือนกัน หลายๆคนอาจจะเห็นว่าคล้ายๆข้าวจี่ในประเทศไทยเหมือนกันนะ ครั คะ บ แต่เขาจะทอดใช้กระทะให้ไม่ไหม้ให้มันแข็งทันที ค่ะ นะฮะ ค่ะอืม คือราคาเริ่มต้นที่จาการ์ตาก็คือ 10,000 รูปียะห์ประมาณ 25 บาทประมาณนั้นนะฮะถ้าไปในเมืองหลวงจะเจอตัวนี้ครับอาจารย์ อย่าพลาดเลยนะคะ ถ้าไปจาการ์ตาเนาะอย่าพลาดเลยค่ะ ต้องกิน เด กระ เดโลนะ ก คะ ระตะโล ค่ะ กระก็คือเกระนั่นแหละถ้าภาษาอะไรบ้าง ใช่ เกระนาซินี่กระ Kerak itu ketan yang dibikin kering, jadi kan mengerak di bawah gitu, Bu ya. ก็คือข้าวเหนียวไปให้แห้งที่สุดให้เป็นกระเป็นแห้งแข็งโอเคอย่าlanjut Bu Dena Ya, selanjutnya adalah gado-gado. ครับ Agak lambat. สไลด์ยังไม่มาbelum datang ก็พูดถึงกาโดกาโดฮะเมื่อกี้ Ya. โอเค Gado-gado. Gado-gado ini terbuat dari sayuran dan lontong. Apa sih Bu ya kalau di Thailand itu lontong ada ya? ada Ada. Nah, kemudian diberi saus kacang lalu dimakan dengan kerupuk. Nah, makanan ini rasanya asin, gurih, pedas, opsional, dan ada sedikit manis dari kacangnya. Untuk harganya kisaran Rp10.000. iya Makanan ini biasa ditemukan banyak di berbagai tempat. Bukan sebuah makanan khas, tapi ini sering dikonsumsi oleh masyarakat Indonesia. iya kalau lihat di ilmu ASEAN itu kan gado-gado adalah makanan khas Indonesia diangkat gado-gado sebagai Iya. makanan khas Khas Indonesia. ก็คืออาหารถัดมาก็คือชื่อกาโดกาโดไม่ใช่กาดงนะ คือกาโดกาโด Gado-gado เป็นอาหารที่มีทุกพื้นที่ของ ค่ะ อินโดอะปกติจะใช้ข้าวลองตองก็คือเป็นข้าวที่ห่อกับใบตองแล้วก็ไปต้ม อืม
ไม่มีรสชาติอะไรก็คือข้าว ค่ะ ต้มอ่ะ ค่ะ ข้าวต้ม ค่ะ มัดแบบนั้นแหละ อืม แต่ว่าไม่มี ค่ะ รสชาติไม่ต้องใส่กล้วยอะไรสักอย่างนะ อ่า ปกติจะขายทุกพื้นที่ ค่ะ แต่มันจะเน้นผักมากกว่า อืม ใช้ซอสถั่วมันลงไปประมาณนี้นะฮะเป็นเหมือนซาเต้บ้านเราซอสถั่ว ค่ะ นะฮะ ค่ะใช่ แต่ว่า ใช่ ตัวนี้มันจะเป็นเค็มไม่ใช่หวานนะฮะ อืม ถ้าซาเต้บ้านเราซอสก็จะ จะหวาน ออกหวานนิดนึง ค่ะ ฮะ ใช่ค่ะ น่าจะกระดูกฝรั่งก็เรียกน่าจะนะ นะคะใช่น่าจะใช่ว่ากาโดกาโดนะคะค่ะ Oke, lanjut Bu Diana. Gado-gado ini dari Surabaya khasnya. จากสุรบายาฮะชวาออกมาจากต้นกำหนด Nah, selanjutnya ayam betutu. Ayam betutu ini dari Bali. Mm-mm. Mempunyai rasa asin, pedas dan gurih. Dan ayam betutu ini kaya akan rempah. Jadi dia dimasak dengan rempah yang banyak, kemudian baru dihidangkan seperti itu ya. Iya. Nah, ini harganya rada mahal karena biasanya disajikan 1 ekor penuh gini, mulai dari Rp95.000. 95.000 rupiah di bat berapa? Kalau biasanya kalau setengah gitu menjadi 50. Iya. Kemudian kalau seperempat ya 25.000 gitu Bu ya. Iya. Oke, ก็คือถัดไปก็คืออายามเบอร์ตูตู ชื่อแปลกนะฮะ ใช่ชื่อ อา น่ารั ยาก ม ชื่อน่ารักค่ะ น่ารักมากอายามเบอร์ตูตูเป็นไก่เป็นอาหารแบบไก่ทอดไก่ย่างประมาณนี้เลยครับแต่ว่าเป็นประจำเกาะบาหลีฮะอาจารย์นะ ไปบาหลีต้อง ค่ะ กินในตัวนี้อายามเบอร์ตูตูนั่นแหละก็คือรสชาติก็คืออาเซนเค็มไหมฮะป ค่ะ ดัส ซอสที่ ปดัส ก็ กู สไปซี่ ถัดไปก็กูริก็มีภาษาอังกฤษอ่ะ มีให้ด้วยนะคะ หลายๆคนได้เห็นในสกรีนนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยตัสอะไรนะกูรินี่เป็นว่าอะไร ภาษาอังกฤษ แปลว่า นะ มันเป็นรสชาติที่มันกลมกล่อม กลม ใช่ กล่อม ไหม ฮะ คะเขาเรียกว่ากลมกล่อม ก็คือในรูปแบบถ้าไก่ตัวนี้ก็คือต้าหนึ่งตัวเนี่ยปกติเขาจะขาย 95,000 รูเปียห์ ถ้ ประมาณ เทียบ กี่บาท กี่บาทคะ ประมาณน่า100,000ประมาณ200 บาทอะประมาณ250 บาทประมาณนั้นแหละไม่ถึ ถ้าง เทียบเป็น1ตัวใช่ไหมคะ หนึ่งตัวฮะ อืม 200ที่สุกแล้วเรียบร้อย ค่ะ แต่ว่าครึ่งตัวก็ได้ ครึ่งตัว แล้ว ก็ได้ ใช่ค่ะ ก็คือว่าเป็นอาหารประจำของเกาะบาหลี เกาะบาหลีฮะ อ่า ไปเที่ยวบาหลีต้องหาอายัมเบอร์ตูตูโอ้น่ารักมากเลย ค่ะ ชื่อ ค่ะ เขา ใช่ค่ะ Iya lanjut ayam betutu. Iya. Aneh gitu ya Bu ya, ayam aneh. betutu. Jadi namanya gemes banget gitu. Gemes banget. Ini ya, selanjutnya adalah gudeg. Gudeg ini khas Yogyakarta, Jawa Tengah. Yogyakarta, daerah khusus daerah khusus DIY, Daerah Istimewa Yogyakarta. Cita rasa gudeg ini cenderung manis karena penggunaan gula Jawa dalam campuran bumbunya. Jadi gudeg ini masaknya lama banget sehingga terkesan jadi kayak sayur kemarin gitu Bu ya. Nah, ini rasanya manis. Harganya mulai dari 15.000, kalau pakai lauk lengkap biasanya 25 sampai 30.000. Tapi tetap ada nangka kan gudeg itu? Ya, ini sebelah pojok ini ada nangka. โอเคก็คืออาหารถัดไปก็ชื่อกูดึกเฮ้ยแปลกนะ ใช่ ก็คือความหลากหลาย ค่ะ รากัมมาการนันความหลากหลายของอาหาร อืม บ่งบอกถึงความหลากหลายของวัฒนธรรม ค่ะ ของคนอินโดฮะถัดมา ค่ะ ก็คือกูดึก อืม แต่ว่ากูดึกเขาจะมีเฉพาะในเมืองยกยาการ์ตานะฮะเขตปกครองพิเศษยกยาการ์ตาอย่างนี้ ค่ะ ก็คือยกยาการ์ตาเป็นเมืองหลวงก่อนจาการ์ตาปัจจุบันนะฮะของอินโดนีเซีย เป็นยกยาการ์ตาปกติด้วยอาหารกูดึกตัวนี้มันจะออกหวานนิดนึง ค่ะ หวานเพราะเขาต้มนานมากเลย อ๋อ จนเปื่อย ค่ะ แต่ว่าทุกครั้งทุกทำกูดึกต้องมีลูกขนุนนักโกนังก็ อ่า ต้องมีไอ้ตัวนี้ฮะ ลูกขนุนใช่ไหมคะ ขนุนนะฮะ ค่ เขาพูดถึงชื่อของเขาก็คือกูดึกต้องกินกับข้าวนะฮะกูดึก ค่ะ อาหารประจำชาติประจำพื้นที่ของเมือง ยกยาการ์ตาถ้าไปปุโรพุโตต้องแวะกินกูดึก ค่ะ เข้ากันทันทีเลย ค่ะ มีเนื้อสัตว์อะไรไหมคะในกูดุกนี้ ไม่เป็นผักนะ ผักอ๋อ เป็นผัก ถือว่าค่ะ แต่ว่ามีไก่ด้วยนะฮะมีไก่ด้วยฮะ ค่ะ Diana Ibu Diana halo Ya, Diana Bu ya. untuk gudeg ini apakah ada daging atau apa biasa dimasak
atau ayam Biasanya ayam, biasanya daging. Bebas sih Bu ya, tapi khasnya gudeg itu ya karena ada nangkanya itu tadi. โอ้ยครับก็คือใช้ไก่ อืม เนื้อต้องมีไข่ต้มด้วยพาสองอันนี้นะก็คือความหลากหลายเริ่มราคาถ้าไปเมืองยกย่างการต้าประมาณ 15,000 Nangka muda. รูเปียห์ อืมค่ะ ไม่กี่บาทนะไม่กี่บาทประมาณ 50 บาทประมาณนั้นแหละ ค่ะ คุณอินเดอร์ya lanjut dia nah Oke, selanjutnya ada pempek. Atau tadi kalau di video tadi disebutnya empek-empek. Nah, itu berasal dari Palembang. Terbuat dari olahan ikan yang mempunyai rasa asin dan gurih. Kemudian kuahnya ini namanya cuko, Bu ya. Cuko. Jadi empek-empek itu dimakan dengan cuko. Cicing sebenarnya cuko itu dari cuka ya mungkin tidak ada Ya, beza cuka. karena bahasa Palembang Karena ini ya cuko. bahasanya, logatnya sama. Iya, harus tanya Mbak Meli nanti cuko pempek. Iya, ถัดไปก็คือชื่อเปะเปะ แปลกนะ ใช่ แต่ว่าขึ้นชื่ออาหารตัวนี้ฮะขึ้นชื่อมากเลย แต่ว่ามันจะอยู่ที่เมืองปาเลมบัง อืมค่ะ เมืองปาเลมบังก็คือเป็นเมืองเริ่มต้นของสรีวิจายาศรีวิชัยนั่นเองฮะของ ค่ะ สุมาตราปาเลมบังจะใช้ที่จริงเปะเปะถ้าดูบ้านเราก็ไม่แตกต่างกับปาโลกระโปะหัวเขียบที่ อ๋อค่ะค่ะเราเรียกว่าหัวเกลียบ หัวเขียบนะ ใช่ค่ จะใช้จุโกน้ำส้มจุ Ah, โกก็ betul kayak pala kepok ya, Bu ya. เขารู้ว่า Rasanya ปลา mirip pala kepok. เหมือนกับปลากระโปะหัวเขียบปกติจะใช้ทำกับเหมือนกระโปะเหมือนข้าวเกรียบนะบ้านเราก็คือปลา ใช่ แต่ว่าความพิเศษของเปเป้เนี่ย ค่ะ ใช้ปลาน้ำจืด เพราะว่าปาเลมบังเป็นพื้นที่ที่มีปลาน้ำจืดเยอะมากจันยวานี อืม ครับ ค่ะ เขาจะกินเป็นอาหารหลักจริงๆเลย อ๋อ มื้อเที่ยงกินเปเป้ไม่กินข้าวบางที อืม บาง เป็น ที หาหลัก นะ อืม ก็ แต่แตกต่างจากบ้านเรานะคะถ้าเป็นแบบข้าวเกลียบหรือว่าหัวเกลียบเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นของว่างเราใช้เป็นของว่างของกินเล่นนะคะอืม บางทีเวลาเที่ยงเขาไม่กินข้าวกิน ค่ะ แปมเป็ดแต่ว่าข้าวเขาก็ทิ้งไม่ได้นะเขากินอยู่ แต่ว่า ค่ะ เปมเป๊ะเหมือนอาหารเหมือนกินบะหมี่มาม่าบ้านเราอะเหมือนกันก็คืออาหารหนักอะ ค่ะ อาหารหนักอา ค่ะ หารข้าว ค่ะ ประมาณนั้นก็คือต้องไปเมืองปาเลมบังอย่างเดียว ต้องเจอเปมเป๊ะนี่พูดถึงอาหารประจำสุมาตราเขาฮะ ค่ะ เปมเป๊ะก็คือเขาพยายามดึงอาหารประจำพื้นที่นะฮะ ค่ะค่ะแต่ ไปที่อื่นไม่ได้ต้องคนปาเลมบังอย่างเดียวที่ทำเปมเป๊ะอร่อย อืม คนชาวาทำไม่ได้ซุนดาทำไม่ได้เพราะว่าปาเลมบังเป็นพื้นที่น้ำจืด เยอะแล้วก็มีปลามากเลยก็ทำเป็นเปะครับya lanjut Oke, selanjutnya adalah coto. Coto ini dari Makassar, Sulawesi Selatan. Nah, makanan ini mempunyai rasa gurih dengan kandungan rempah yang kuat. Ada kacang, kemiri, cengkeh, pala, dan serai yang ditumbuk halus. Kalau coto ini biasanya pakai daging, kemudian dimakan dengan ketupat. Harganya mulai dari 25.000. Sesungguhnya saya juga belum pernah makan ini karena ini khas dari Sulawesi. Iya, Bu ya. iya ก็คืออาหารถัดไปก็คือประจำพื้นที่สุราเวสี ค่ะ เกาะสุราเวสีนะฮะ ค่ะ ถ้าอาจารย์มุสตากิมเมื่อก่อนชอบกินแหละ อ๋อ ผมผ่านไปเมื่อก่อนไปบ้านอาจารย์มุสตากิมแวะที่มักกะซ่า ค่ะ น้ำบิน Pasar. ออกจากน้ำบินเขาจะให้เรากินโคตรอะไรโจโตatau apa sebutnya โจโตพูดถึงว่า ค่ะ โจโตไม่ใช่ Ada โจโต coto, ada soto. โจโต Beda ini. ก็คืออาหารตัวนี้เหมือนถ้าบ้านเราก็คือต้องใช้เนื้อวัวที่เป็นกระดูก ค่ะอ๋อ ต้มน้ำใส ค่ะ ตัวนี้เหมือนซิงแงดากิงอะไรสักอย่างหนึ่งต้มก็คือเนื้อสัตว์ต้ม Kalau soto ini dari Jawa, tiap-tiap Ah. hari makan ini Iya, saya. iya. Ini coto ya. Untuk coto ini มาจากมักกะซ่ามักกะซ่า Ya lanjut Ibu Diana. Ya, selanjutnya soto. Ini khas dari Jawa. Berwarna kuning karena kunyitnya banyak. Kemudian rasanya gurih dan asin. Jika ingin rasa masam sedikit, bisa ditambah dengan jeruk limau. Nah, harganya mulai dari Rp10.000 juga. ถัดไปคือโซโต้ ค่ะ โซโต้ ค่ะ โซโต้ Soto. โซโต้ก็คือต้ม แต่เขาจะใช้เส้นหมี่ข้างในฮะ เส้นหมี่มีไก่ ค่ะ มีไข่แล้วก็ปกติเหมือนมีบ้านเราเหมือนซุป
ก๋ ค วยเตี๋ ล้าย ยว ๆนะก๋วยเตี๋ยว เหมือน แต่เวลาเขาจะกินกับข้าวนะฮะ อ๋อ อ๋อไม่ใช่กิน ค่ะ กินเล่นๆนะฮะ ค่ะไม่ใช่เป็นจานเดียว ไม่ใช่ หคะ ไม่ใช่กินกับข้าว เป็น ค่ะ เป็นกับข้าว ค่ะค่ะ กับข้าวเขาจะออกเหลืองๆเพราะว่าจะใช้ขมิ้นพอสมควรนะฮะก็คืออ ม ชื่อก็คือโซโต ค่ะ ปกติเป็นอาหารคนชวาฮะ อืม ไปเที่ยวในโซนชวาก็เจอโซโต้เนี่ย ค่ะ อาหารกินง่ายที่สุดคือโซโต้ อืม หิวเมื่อไหร่กินโซโต้ โซโต้ ง่าย ไม่ใช่หิวเมื่อไหร่คิดถึงเซเว่นนะไม่ใช่โซโต้โซโต้ถ้าเมื่อกี้ก็โชโต้อีกแบบหนึ่ง ค่ะใช่ค่ะ อย่าลันยศ Ya, ini yang terakhir dari presentasi saya karena kalau mau diulas semuanya makanan Indonesia tidak ada habisnya, Bu ya. Ini adalah bakso. Bakso ini makanan yang sangat fenomenal sekali karena hampir di setiap daerah dan di setiap provinsi ada. Nah, terbuat dari daging yang dibentuk bulatan, kemudian disajikan dengan kuah dan mie. Makanan ini mempunyai rasa asin, gurih, dan pedas. Jika ingin diberikan cabai akan jadi pedas banget gitu. Harganya mulai dari 5.000 sampai dengan 25.000 rupiah. Dan bakso ini sekarang sudah banyak sekali variannya. Bukan hanya daging sapi saja, tapi ada bakso lobster, ada bakso mulai dari ikan-ikan itu juga sudah dijadikan bakso. Kalau di Indonesia, di Thailand ada kue tiao yang dikasih bakso itu ya, Bu ya. Kalau di Indonesia ada bakso ini. Gitu. Dari Thailand panggilnya Jumbo. Oh, Cambo. Iya, betul-betul. Kayak kue tiao ada baksonya. Cambo. ก็คือ Mirip. Tapi rasanya tidak sama. ก็คืออาหารถัดไปที่ฟีโนเมนาคือปรากฏเห็นได้ทุกที่ของ ใช่ค่ะ ทุกที่คำศัพท์เข้ามาฟีโนเมนาก็คือทุกที่ของทั่วพื้นที่อินโด แต่บักโซเป็นอาหารเดิมที่ของคนชวาเขาแต่เขาจะขาย ตัวนี้เป็นอาหารที่คนระดับล่างนักศึกษามากินง่ายที่สุด ผมก็กินตัวนี้แหละง่ายๆเป็นเหมือนกับจัมโบ้บ้านเรา ค่ะค่ะ ปกติ ก๋วย จะ เตี๋ยว ใช้ก๋วยเตี๋ยว ค่ะ บางคนเขาไม่ได้ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยว กินตัวจัมโบ้อย่างเดียว ลูกชิ้นอย่างเดียว ลูกชิ้นกับน้ำซุปใช่ไหมคะ ซุปฮะ อ่า ซุปเป็นทุกพื้นที่ แต่ว่ารสชาติเขาจะออกเค็มออกหวานนิดนึงเขาจะมีซอสหวานของเขาทำด้วยตัวก็คือ ไปอินโดเมื่อไหร่ คนอินโดที่มาไทยก็คิดถึงแต่บักโซ บักโซ ค่ะ แต่ปัจจุบันเขาจะแปลเป็นหลากหลายแล้วครับอาจารย์ จะมีปลาจะมี lobster จะมีไข่จะมีอะไรหลายอย่าง ค่ะ แปล ค่ะ ก็คือบ้านเราคือ ถ้าบ้านเราก็จัมโบ้ถ้าไป จัมโบ้ อินโดก็บัก บัก โซ โซคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน นะคะ ครับ แต่อย่าง อาจารย์ ที่อาจาร เยาวดี ย์ค่ะ อย่างที่อาจารย์รันบอกว่าทุกๆ คนสามารถเข้าถึงบักโซได้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาใครก็ตาม สามารถที่จะซื้อกินบักโซได้นะคะ ค่ะ ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเหมือนกันค่ะ ครับครับ ที่มีตามข้างทาง ใช่ไหมคะ ครับ อินโดก็เหมือนกันที่มีตามข้างทาง อินโดไม่ใช่ขังทางอย่างเดียวเขาจะหาบมาถึงบ้านอ่ะ อ๋อ โอ้จะหาบ ค่ะค่ะ หาบขายบักโซ อืม จะปิโกจะหาบบักคนพูดถึงบักโซบักโซบักโซถึงบ้านเราหิวเมื่อไหร่ ค่ะ รอหน้าบ้านเลยรอที่หอเราเวลาเรียนนักศึกษาอยู่ก็คือ ค่ะค่ะ ตักจานออกมา อ๋อ ทำกินเสร็จจ่ายไป โอ้ยน่าสนใจค่ะ น่าสน ค่ะ ใจ ค่ะบักโซมาถึงหน้าบ้านเลย เนื้อบ้าน ห หน้าบ้านเลย อ ปกติ ค่ะ ใช้ค่ำๆเย็นๆค่ำๆไป อืม กลางวันน้อยนะฮะแต่ว่า ค่ะ ค่ำ ค่ะ ๆ ค่ะ อาหารมื้อเย็น เรา อืม คนไม่มีเงินเท่าไหร่กินบักโซก็อยู่ได้นะอินโด ค่ะ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ 25,000 รูเปียห์ประมาณ ปัจจุบันก็ 20 บาท 10 บาทประมาณนั้น อ๋อ 15 บาท ค่ะค่ะ ก็คือได้นะฮะ Oke. ใช่ใช่ทุกคน Ya, Saya akan menampilkan video kenapa masakan Indonesia itu sangat beragam. Jadi ini adalah penjelasannya. เขาจะลองเปิดวิดีโอสไลด์ให้เราดูวิดีโอนะเพราะว่าเขาถามว่าทำไมถึงอินโดนีเซียมีอาหารที่หลากหลาย นี่ก็คือคำตอบอยู่ที่วิดีโอตัวนี้ครับ ค่ะ อาจารย์ ค่ะ เนี่ยsilakan Bu Diana เราไปดูวิดีโอ Iya นะคะ Sudah ini Bu ya, sudah belum terlihat. videonya belum videonya masih slide. Tutup slide dulu. Videonya belum? Tutup slide-nya dulu.ของเขา
Mungkin ada masukan dari teman-teman mahasiswa juga boleh, nggak apa-apa, kami bersedia. Sangat senang gitu. Iya, langsung. Yang membuat rasa manis yang kesankan seakan ada di surga. Aroma rempah-rempah yang menggetarkan selera. Ribuan makanan dan minuman lezat menyebar di pulau-pulau antara dua samudera. Ya, inilah kita, Indonesia. Tapi tak seperti Jepang yang punya sushi, India yang punya kari, dan Italia dengan pizza dan spaghetti. Tidak ada makanan Indonesia yang berdunia. Mungkin karena kita sendirilah yang melupakannya. Maka inilah seri Nusantara untuk menggali setiap rasa dari setiap masakan Indonesia yang punya cerita yang siapa yang tersembunyi di balik kelezatannya. Inilah dia rasa kuliner Nusantara. Tidak ada negara yang memiliki ragam kuliner sekaya kita. Bermacam hidangan Nusantara. Iya, halo Diana. Halo. Halo Diana. Halo. Halo Bu Diana. Halo, Cak Diana.โอเคค่ะตะกี้เมื่อสักครู่นี้เป็นวิดีโอที่อาจารย์ให้เห็นถึงความหลากหลายนะคะของอาหารในประเทศอินโดนีเซียค่ะเป็นแต่เมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นเรื่องสัญญาณนะคะสัญญาณหลายๆคนอาจจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ ก็คือเขาอาจจะสัญญาณนะอาจารย์ขัดข้องนิดนึง ค่ะ แต่ว่าถ้าเราดูอาหาร Ya, ya, sudah. Sudah. Ya. Karena suaranya tidak jelas, Diana. Ya. Ya, kita Jadi lanjut. saya jelaskan sedikit Bu ya Iya. tentang Ya, video sudah. itu tadi. Jadi sebab beragamnya masakan Indonesia itu karena dulu Indonesia sebagai tempat persinggahan beberapa saudagar dan pedagang dari berbagai penjuru dunia singgah dari pulau ke pulau lain dengan membawa rempah yang berbeda, kemudian menciptakan sebuah masakan, lalu membuat sebuah inovasi, dan kemudian masakan itu menyebar. Kemudian selera dari setiap tempat persinggahan itu berbeda, yang membuat berbagai macam dan aneka masakan itu tercipta dan menyebar ke seluruh Indonesia. Seperti itu, Bian. อาจารย์เดียนาเขาพูดถึง ค่ะ ทำไมถึงอินโดนีเซียมีอาหารที่หลากหลายที่หลากหลายกับอาจารย์เยาวรี ค่ะ ก็คือเพราะว่าเดิมทีเมื่อก่อนสมัยยุคอดีต อินโดนีเซียเป็นหมู่เกาะที่เป็นจุดแวะพักของต่างชาติของคนต่างชาติเยอะแยะที่มาเกาะมาจากชวาจากยุโรปจากภาคตะวันออกของอาหรับเขาจะมาแวะแล้วก็คือผู้คนที่มาเยือนเนี่ยก็จะ
นำอาหารที่หลากหลาย ใช่ ก็เลยมาเป็นจุดรวมของเครื่องเทศ ค่ะค่ะ ความหลากหลายเกิดอาหารที่หลากหลายในประเทศอินโดนีเซียครับอาจารย์เยาวดีฮะ โอเคค่ะ เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนนะคะอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ ครับ ว่าที่มาของความหลากหลายของอาหารของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยค่ะ ก็คือมันเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่หลาย ๆ คนเข้ามาแวะพักแล้วก็เป็นอิทธิพลนะคะที่ทำให้ปัจจุบันนี้ค่ะ อาหารในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยค่ะมีความหลากหลายมากเลยนะคะ แต่อย่างที่เราดูก่อนหน้านี้ค่ะ หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกแบบคุ้นเคยเหมือนกันบางคนอาจจะเห็นว่าก็เห็นในบ้านเราเหมือนกัน ใช่ไหมคะก็เห็นในบ้านเราเหมือนกัน แต่อย่างที่อาจารย์อรันบอกว่าอาจจะมีเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องเทศที่แตกต่างกันหน่อย หรือว่าอาจจะรสชาติที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากประเทศไทยนะคะ แต่ลักษณะรูปร่างอะค่ะอาจจะดูคล้ายๆกับอาหารในประเทศไทยเหมือนกันค่ะ ประเทศไทยก็3 จังหวัดอีกด้วยฮะ อืม ประมาณ ใช่ โซน ค่ะ โซนมาลายูบ้านเราอาจจะ ถูกต้อง ไม่แตกต่างมาก ค่ะค่ะค่ะแล้ว อินโดมาเลย์บรูไนเนี่ย อืม ก็คืออิทธิพล ค่ะแน่นอนถ้าใครไปเรียนหรือว่าไปใช้ชีวิตในอินโดนีเซียเนี่ยค่ะ เรื่องอาหารนี้น่าจะไม่ใช่อุปสรรคใช่ไหม ไม่อุ คะ ปสรรค แน่นอน กิ เพราะเนี่ยค่ะ ยังไงมันก็หลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยอะค่ะ ถ้าอยู่ใน3 จังหวัดของบ้านเรานะคะ ก็น่าจะคุ้นเคยอาหารของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ถ้าไปเที่ยวอินโดเราไปในรูปแบบแบ็คแพ็คหรือว่าไปแบบสบาย ค่ะ ๆชิวๆนี่อาหารที่กินง่ายที่สุดอาจารย์ยอดรู้ไหมอะไร เอ่อ ขายได้ทุกที่อะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวไหมลัก ข้าว โซ ข้าวผัด อ๋อ นาซิโกเรง นาซิโกเรง โอ้ง่ายที่สุดเลย ค่ะ ขายทุกที่เริ่มต้น25 บาทอ่ะได้ อืม 15 บาทก็ได้อยู่ในอินโด ค่ะค่ะ ก็คือง่าย แล้วก็บักโซตัวนี้ก็ง่ายอยู่กินอินโดก็คือไม่อดแน่นะเรามีเงินไม่มากเท่าไหร่กระเป๋า ใช่ ไม่บางไม่หนาเท่าไหร่ก็คือ ค่ะ ไปได้อะ ได้ ไปได้ ได้เข้า เพราะ ถึง เพราะว่าอินโดเขาจะมีในรูปแบบชนชั้นนิดนึง อ๋อ เหมือนอินเดีย ค่ะ เนี่ย ค่ะค่ะ ก็คือแบบธรรมดาก็ได้แบบหรูหราก็มี อืม ความหลากหลายของคนอินโดครับอาจารย์ยวดี ค่ะค่ะค่ะ ya lanjut Oke, Bu, kemudian ya. Saya lanjutkan ke Ya. presentasi tadi. Mungkin teman-teman mahasiswa mau berkongsi dengan kita silakan yang ikut serta di program ini boleh dari Indonesia langsung buka mic mengenalkan diri dan lanjut langsung boleh nggak apa-apa. Ya. Ini adalah jenis-jenis tempat makan. Ya. Nah, jenis-jenis tempat makan di Indonesia itu banyak sekali. Sehingga, tapi itu sebenarnya hanya sebuah istilah saja. Tinggal bagaimana dan siapa yang mengunjungi, seperti itu. Yang pertama ada depot. Depot ini biasanya ada di lokasinya itu tidak ada tempat makan di tempat gitu. Jadi hanya untuk membeli makanan saja. Kemudian ada kafe. Kafe ini lebih ke modernis. Pengunjungnya biasanya anak-anak remaja dan anak-anak muda atau mahasiswa seperti itu. Biasanya untuk tempat ngobrol-ngobrol gitu. Nah, kemudian ada restoran. Restoran ini lebih tempat yang bergengsi seperti itu. Kayak apa sih? Maaf. Iya, saya terjemah dulu ya. Iya Bu คือ ya. เขาพูดถึงชนิดตำปัดมากัน ค่ะ ประเภทร้านที่ขาย อ่า มีแบบไหนในรูปแบบไหน ค่ะ ยังไงบ้างฮะ ค่ะ ก็คือประเภทแหล่ง อืม แหล่งขายก็คือ ค่ะ หนึ่งก็คือ the pot พูดถึงคำว่า the pot ภาษาอินโด แต่ the pot ตัวนี้มันจะขายในรูปแบบไม่มีที่นั่งฮะอาจารย์เยาวดี อ๋อ แบบเกนติ้งอะไรสักอย่างที่ไม่มี ค่ะ ที่ห่อพากลับบ้านได้ อ๋อ ถ้าพากลับบ้านเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกอะไรฮะอาจารย์ เขาเรียกว่า take away Take away take away food นะคะ ค่ะ away ก็คือถนนนั่นแบบไม่ใช่ ไม่ นะฮะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ก็คือเป็นอาหาร
นำพากลับบ้านนะในรูปแบบก็คื ไม่ อ มีที่นั่ง ไม่มีที่นั่ง ค่ะ จะ ค่ะ ขาย ค่ะ แบบนี้ปกติเป็นนักศึกษาเป็นคนผ่านไปผ่านมากินสะดวกก็คือใช้ไอตัวจุดขายของเขาก็ชื่อว่า the pot the pot อืม ทีนี้ก็คือตัดไปก็คือคาเฟ่คาเฟ่ ค่ะ คาเฟ่ก็ปกติเหมือนบ้าน ค่ะ เรา บ้านเรา พวกปกติใช้พวกวัยรุ่นน่ะวัยรุ่นนักศึกษา ใช่ค่ะใช่ ม ค่ะ หาลัยมานั่งกินกาแฟมาคุย อืม โงโบร อืม น้องกรองมันนั่งโม้กับเพื่อนอ่ะ ค่ะ นั่นก็ ค่ะ คือเป็นคาเฟ่ถัดไปก็คือเป็นรีสตอรันรีสตอรนรีสตอรัน อืม รีสตอรอนบ้าน ก็ เรา คือใช่ค่ะ restaurant รีสตอรอน ค่ะ ไม่แต่เป็นอาหารแบบหรูหรานิดนึง ภัตตาคาร ภัตตาคาร ค่ะ Ya lanjut Bu Diana. Oke, selanjutnya, nah ada warung Padang. Warung Padang ini biasanya khusus menjual masakan-masakan khas Padang dari Sumatera. Kemudian ada warteg, warung Tegal. Ini biasanya ada di Jawa. Kemudian ada angkringan. Angkringan ini mungkin bisa dikatakan kafe tapi kelas menengah ke bawah gitu ya. Jadi tempat nongkrong juga sih Bu ya, tapi lebih ini, lebih sederhana gitu. คือตัดไปก็คือพูดถึงวารงปาดังทีนี้ก็คือวารงก็คือร้านอาหารนั่นแหละ ค่ะค่ะ Perbedaan Bu Diana sedikit saya tanya warung Padang dengan rumah makan Rumah makan Padang. enggak bahasa warung dan rumah makan itu apa bedanya? Perbedaan warung dan rumah makan. Perbedaan warung dan rumah makan. Iya. Kalau warung itu apa ya? Tidak beda jauh kan? Tidak beda sebenarnya, hanya penggunaan istilah aja. iyaก็คือ ค่ะ พูดถึงคำว่าวารง อืม ก็คือเป็นร้านอาหารนะฮะ ค่ะค่ะ แต่ว่าก็คือปกติใช้คำว่าถ้าเราไปในโซนชวาก็พูดถึงวารงปาดังปกติเขาจะขายอาหาร อืม สุมาตราอย่างเดียวไม่มีอาหารอื่นนะฮะ ค่ะค่ะ ไม่มีอาหาร ค่ะ อื่นนะ อ่า บ้านเราน่าจะไม่มีนะวารงปาดัง ไม่มีค่ะ ถ้าไปมาเลเซียมีนะฮะเจอวารงปาดัง ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ บ้านเราไม่มี บ้านเราไม่มีใช่ค่ะ เหมือนเพราะบ้านเราก็ปกติอย่างนี้ก็คือ ไก่ทอดหัดใหญ่ไปขายที่กรุงเทพแบบประมาณนี้แหละ ค่ะค่ะ อาหารอีสาน ใช่ บ้านเรา อ่า เซตอีสาน ค่ะ แบบ ค่ะ ประมาณนี้ฮะ อาหารต่างถิ่น ต่างถิ่น อ่า แต่ว่า ค่ะ คนสุมาตราจะกินแบบวารงปาดัง ม อาหารแบบเรนดังเมื่อกี้ อ่า แกง ค่ะ กะทิเยอะมากอะไรพวกนี้ประมาณนี้ฮะ อ่า ถัดไปก็คือวาร์เต็ก ค่ะ วาร์เต็กก็คืออาหารปกติพวกรักย่าเขาก็จะกินง่ายๆ Warteg Bu ya, วาร์เต็กเป็นวารง Tidak เตกาล warung. คำว่าเตกาลเป็นสถานที่เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียคือวารงเตกาลของชวาเขาฮะวาร์เต็กถัดไปก็คืออังกริงันเนี่ย Ya, อังก angkringan. ริงันคือเป็นเหมือนคาเฟ่เหมือนกันแหละแต่ว่า ค่ะ จนทางกลางลงมา อืม กินแบบชิวๆสบายๆบ้านเราอ่ะ ม อังกฤษกันมาโมมานัดเจอเพื่อนๆนักศึกษามาคุยกินกาแฟแต่ออยพวกนี้ได้ ได้ผมว่าอังกฤษกันครับอาจารย์โยวันนี้ ค่ะค่ะโอเคค่ะ แต่ทุกประเภทนี้ก็คือมีทั้งหมด 6 ประเภทใช่ไหมคะ ครับ ของ Iya lanjut Ibu Diana. Oke, selanjutnya adalah etika makan di tempat umum atau adab ketika makan. Yang pertama, tidak bersuara. Tidak bersuara di sini dalam artian adalah suara yang bising gitu. Kemudian tidak bermain handphone untuk menghormati teman makan kita. Kemudian hindari meletakkan siku di atas meja seperti yang ada di gambar ini. Sebenarnya dihindari. Kemudian gunakan alat makan sesuai fungsi. Yang selanjutnya karena ini adalah musim COVID-19, jaga jarak dan tidak berkerumun sehingga sekarang itu di Indonesia rumah makannya sudah disetting. Mana yang boleh diduduki dan mana yang tidak boleh diduduki, ada tandanya gitu Bu ya. Iya, เขาพูดถึงอิติก้าคือมารยาทการกินที่ส่วนรวมฮะ ค่ะ ก็คือนี่ก็คือ tidak bersuara ไม่ใช่เสียงดังฮะ
อืม เวลากินในอินโดเขาจะถือตัวนี้ฮะบ้านเราจะโม้ ใช่ แบบดังไม่ได้ฮะ ไม่ได้ค่ะค่ะ ก็คือมารยาทเหมือนอิบุญนุง ค่ะ พูดถึงเมื่อวานนะ ใช่ ฮะ เมื่อ ก็ วัน คือ จันทร์นะคะที่เราอ่า ได้เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องมารยาท ตาตากรามามารยาทแต่ว่าตัวนี้เจาะจงครึ่งก็คือในการรับประทานอาหารในห้องอาหาร ค่ะค่ะ ก็คือหนึ่งอย่าใช้เสียงดังไม่ได้ฮะ อืม สองก็คือตัดไปtidak bermain handphone อย่าไปเล่นโทรศัพท์แบบเปิดนู่นนี่นั่น อ๋อไม่ ก็ให้เกียรติคนข้าง ค่ะ ๆไม่ได้นะ ค่ มันก็ดูน่าเกลียดอยู่นะฮะ ซึ่งทุกวันนี้เราเห็นเยอะนะคะ เยอะนะ รกิข้าวใช่ระหว่างกินข้าวเราจะเห็นหลาย ๆ คนนั่งเล่น ครับ โทรศัพท์แล้วก็กินข้าวไปด้วยจริ ครั ง บ ๆไม่ได้นะคะ ไม่ได้ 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 เลยค่ะ ถัดไปก็คือ hindari meletakkan siku di atas meja หลีกเลี่ยงการวางศอกบนโต๊ะ อืม อย่าไปวางศอกบนโต๊ะ ค่ะ โมกระดาษกอปีไม่ได้ ไม่ได้ อัสซอซิกูภาษามลายูบ้านเรา ไอ้แหลมก็คือไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้ ค่ะ มารยาทของอินโดเขาจะถือนะตัวนี้ฮะ อืม เพราะอินโดเป็นเมืองหรือว่าประเทศที่ยังถือยึดหลักวัฒนธรรมอยู่ฮะ เราจะไปแบบมั่วๆไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องดูว่าเขาทำยังไงแบบไหน ต้องใช้คำว่าอะไรนะครับ ค่ะ อาจารย์เยาวดี ค่ะ ถัดไปก็คือjaga jarak ก็คือ new normal บ้านเรายุคโควิดก็พูดถึงนะครับ อืม ถ้าบ้านเราแตกต่างอะไรยังไงมากอาจารย์เยาวดี ถ้าใน เรื่องอมารยาทอะ ค่ะ ในช่วง new normal เนี่ยค่ะ ก็คือว่าเราจะใช้วิธีของการต่างคนต่างกินค่ะ ต่างคนต่างกินมากกว่าค่ะ หรือว่าถ้าแบบเราอาจจะเว้นระยะห่างในการกิน ครับ ก็ได้ค่ะนะคะ ถ้ายุโรปฝรั่งเนี่ยเวลากินเขาจะมีเอติก้าหรือว่าจะมีวินัยหรือว่ามารยาทกินไหมปกติฝรั่ง อ๋อ ถ้ามาบ้านเรา มีค่ะ เหมือนกัน มี นะ ค่ะ ฮะ ค่ะ มีค่ะ ก็คือว่าต้องกินของตรงหน้า แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ คนต่างชาติเขาจะไม่กินของคนอื่น ใช่ค่ะเขาจะเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าแต่บ้านเราเราจะแบบมีการลองชิมของเพื่อนนู่นนั่นนี่ แต่ถ้าแบบชาวต่างชาตินี่ไม่ได้เลยเป็นการเสียมารยาทมากๆเลยค่ะ เหมือนบ้านเราถ้ากินอาหารข้าวช่วยเติมให้เข้ากับมือไม่ได้ ไม่ นะ ได้ ตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องระวั ค่ะ ง ไม่ได้เลยค่ะ คนอินโดก็ถือนะฮะ เหมือนกัน เอามือมาก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ใช่ใช่ค่ะ เรื่องแก้วเรื่องอะไรเขาถือมากเลยตัวนี้ฮะ ค่ะ Iya lanjut Ibu Diana. Nah, ini adalah contoh contoh percakapan ketika kita ada di tempat makan dan kemudian akan memesan makanan. Jadi biasanya percakapannya sekitar mau pesan apa, kemudian apa menu spesial hari ini. Biasanya di warung itu ada menu yang tidak biasa gitu. Yang biasanya hanya jual bakso biasa, pada hari itu ada mungkin bakso lobster gitu. Nah, oke, saya ingin bakso lobster. Apa yang Anda pesan untuk minumnya? Minum teh saja. Oke Bu, makanan Anda akan tersaji segera. Atau biasanya hanya simple. Mau makan apa? Rendang. Oke, sudah gitu. Biasanya tergantung kita sebenarnya kalau mau pesan makanan yang penting kita tahu menu apa yang kita inginkan dan Iya. sekedar menyebutkan menu biasanya penjualnya sudah paham. Kalau untuk turis gitu. Yaเดี๋ยวนะ Ya, sudah เนี่ย ya. ก็คือเขาพูดถึงเวลาเราไปเมืองอินโดนีเซียครับอาจารย์ยวนี ค่ะ วิธีการสั่งอาหารนะตัวนี้ อืม แบบง่ายๆธรรมดา ค่ะค่ะ ตัวนี้ก็คืออาจจะงงบ้านเรา ถ้า ค่ะ ภาษาเขาไม่ค่อยได้ อืม ทีนี้พูดถึงว่า อืม เขามาสไลด์ขออนุญาตสไลด์เมื่อกี้ฮะก็คือจากคนขายเขาจะถามว่าเปอร์ซันอัปปา ค่ะ คำว่าเปอร์ซันถ้าบ้านเราเปอร์ซันก็คือฝากนะ อืม ถ้าภาษามาลายูเปอร์ซั ค่ะ น ค่ะ ก็ ใช่ ฝาก ใช่ ฝาก แต่นี้ แต่ของเขาก็คือ ค่ะ จะสั่งอะไรครับ อ่า สั่ง ค่ะ สั่งประสันนะฮะ อ่า สันมาการนัน ค่ะ เขาจะดูประโยคจะดูใช้ตัวไหนยังไงฮะ อ่า แต่ทีนี้คนจะมาซื้อของเขาจะถามปกติเขาจะถามว่า apa menu spesial hari ini อืม เมนูสเปเชียลสำหรับวันนี้คืออะไรบ้าง เมนูพิเศษสำหรับ พิเศษวันนี้ ค่ะ เป็นอะไรบ้างก็ทีนี้เขาจะพูดถึง ผมต้องการบักโซอะไรยังไงก็คือประมาณนั้นนะฮะ ค่ะ ประมาณนั้นนะ ค่ะ ปกติเขาจะถามว่าต้องเน้นคำว่าเปอร์ซันมาการนันก็คือสั่งอาหาร อืม สั่งอาหารเปอร์ซันมาการนัน อ่า ตัวนี้สำคัญนะ ค่ะเราจำให้ดีจำ จำ ให้ ให้ ดี ดี ค่ะ ไป ค่ะ อินโดเธอช่วยไปซื้อของหน่อย อ่า ถ้าภาษาอินโดจะใช้คนอินโดไปซื้อของ ใช่ ตัวลงเปอร์ซันมาการนัน ช่วยสั่งไม่ใช่ฝากนะ
ค่ะ ฝาก ค่ะขอให้ไปสั่ง ครับ อาหารใช่ไหมคะ สั่งอาหาร ค่ะ นะสั่ง เปอร์ซันนะคะ เปอร์ ค่ะ ซันนะฮะในคำที่ต้องใช้ตัวนี้ฮะ ค่ะค่ะ Iya lanjut Ibu Diana. Halo. สัญญาณนะจ๊ะ Halo Diana. Ya, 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 Ya ya, ya. lanjut. Bentar. Nah, kemudian tata cara membayar makanan. Biasanya membayar makanan itu kita datang ke kasir, kemudian kasir akan bertanya, "Selamat malam Bapak, ada yang bisa saya bantu?" Kemudian saya ingin membayar. Bisakah saya mendapat tagihannya? Baik. Kemudian kasir akan memberikan tagihan apa yang telah kita pesan tadi. Nah, kemudian pembayaran di sini biasanya bisa pakai cash atau uang tunai ataupun menggunakan kartu atau ATM seperti itu Bu ya. Dan di masa COVID-19 ini sebenarnya lebih disarankan untuk pembayaran menggunakan transfer atau pakai kartu gitu Bu ya. Iya. Tapi jika pakai uang cash pun tidak apa-apa. อืม Seperti itu. ก็คือวิธี ค่ะ จ่ายอาหารอาจารย์เยาวนีพูดถึงอะ จ่ายค่าอาหาร อาหาร ใช่ไหมคะ ถ้า ค่ะ ถ้าอินโดเขานิยมไปจ่ายที่กาเซียร์ คือ แคชเชียร์ แคชเชียร์ ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรตัวนี้ Kasir. เราจะใช้เป็นอันนั้นนะคะแคชเชียร์เคาน์เตอร์ แคชเชียร์เคาน์เตอร์ ค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษถ้าอินโดนีเซียก็พูดถึง Kasir กาเซียร์แคชเชียร์ฮะ ค่ะ bahasa Thai cashier mungkin tidak ada jauh beda ya.ทีนี้ Iya. คนอินโดปกติถ้ากินแล้วเขาจะไม่มาเก็บเงินที่โต๊ะนะฮะ อ๋อที่โต๊ะ เราต้องไปลุก ค่ะ ไปจ่าย บอกว่าโต๊ะไหนยังไง อ๋อ ประมาณนี้น้อยมากที่มาเก็บเงินที่โต๊ะ ค่ะ เราต้อง หมายถึงว่าเราสั่งอาหารมาเรากินเสร็จเราค่อยไปจ่ายที่ มีที่แคชเชียร์มีในรูปแบบสองแบบ ค่ะ หนึ่ง ค่ะ ต้องจ่ายก่อนกินได้หรือจ่ายหลังกิน อืม แต่ บุเดียน ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียก ไม่ค่อยเรียกเท่าไหร่นะ ถ้า ค่ะ ปกติร้านปกตินอกจากบ้านๆจริงๆ เรียกได้ ค่ะ บราเปอร์บุเท่าไหร่ครับ ได้ ค่ะ Iya Diana, halo. Oke. Untuk Iya, Bu ya. pembayaran biasa secara umum, secara keseluruhan, untuk bayar di kasir itu apakah bayar sebelum makan atau makan dulu baru bayar? ก็ผมถามว่าปกติแล้วคนอินโดจ่ายก่อนกินว่ากินก่อนแล้ว แล้วก็ค่อย จ่า จ่าย ย นะ ค่ะ ฮะ Iya. Kebanyakan makan dulu baru bayar Bu ya. Di Indonesia itu. Jadi makan dulu baru bayar. Tapi kalau di fast food seperti McD, KFC itu kebanyakan bayar dulu baru makan. Seperti itu. Iya. ปกติภาพรวมอินโดเขาต้องกินก่อนนะฮะ ค่ะ จ่ายสั่งเขาจะมีบินกินก่อน อืม เผื่อว่าจะมีเพิ่มอาหารนู่นนี่นั่นอีกนะฮะ ค่ะ ต้องกินเสร็จเพิ่งจ่าย อืม แต่ลุกขึ้นไปจ่ายที่คาเซ่หรือว่าเรียกแคชเชียร์มาก็จะมาถือบินมา ใช่ บอกว่าเท่าไหร่ยังไง ค่ะ ไปจ่ายที่แคชเชียร์ ค่ะ นอกจากแมคดีแปลว่าอะไร แมคโดนัลด์ แมคโดนัลใช่ไหมแมคดี KFC อาหารพวกนี้เฟสฟู้ดมันจะต้องจ่ายก่อนนะฮะในประเทศอินโดนีเซีย เหมือนบ้านเราเหมือนกันค่ะใช่ถ้าเป็น KFC แมคโดนัลด์เราต้อง จ่ายก่อน จ่ายก่อน สั่ง ใช่สั่งเสร็จแล้วแล้วก็จ่าย จ่าย ของถึงจะมาให้เรานะคะ ครับ ค่ะ iya ก็คืออาหารก็คือในรูปแบบอาหารก็คือมีสองแบบ อาหารจานแบบเร่งด่วนเขาใช้คำว่าเหมือน KFC McDonald's เขาใช้ภาษาอังกฤษใช้อะไรอาจาร ใช้ ย์ ว่า fast food fast food ค่ะ ถ้าอาหารข้าวต้มยำรันดังเนี้ยก็ใช้คำว่าอะไรปกติ เขาก็ใช้เป็นอันนั้นนะคะใช้ฟู้ดเหมือนกันใช้ ฟู้ด ฟู้ด นะฮะ ค่ะ ตามสั่ง อืม ก็คืออีกแบบหนึ่ง ค่ะ ฮะya Diana Oke Bu ya. Mohon maaf di sini sudah tiba maghrib. Oke, Terdengar iya, azan. iya nggak apa-apa terima kasih Diana ya mungkin Diana bisa ini dulu. Ya, ya Bu ya. Terima kasih Diana yang sudi bergabung dengan kami. Nanti di stop dulu kameranya. Mungkin teman-teman mahasiswa ada pertanyaan. Mungkin silakan teman-teman yang lain ingin nanya untuk ke Thailand boleh buka mic langsung. Ya. Koko Anuya. Teman-teman mahasiswa boleh. Silakan angkat tangan yang ingin bertanya. Ya.
nggak usah malu-malu, kita sama aja kok sebenarnya. Langsung bergabung dengan bahasa Jawa, jangan bahasa Sunda, Iya. naon boleh. Iya, mahasiswa langsung buka mic. Tentang Thailand boleh. Kan saya tanya dengan bahasa Inggris, bahasa Indonesia atau bahasa Thailand, kami sedia untuk menjawab yang kami tahu. Silakan. นักศึกษาเราอาจจะมีคำถามให้อาจารย์นะ ค่ะ อย่างที่บอกวันนี้เราค่อนข้างพิเศษหน่อยค่ะ เพราะว่ามีนักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซียมาเข้าร่วมซูมครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นนักศึกษาของอาจารย์เดียนาใช่ไหมคะ ทั้งห้องเขาจะมา40กว่าคนเขาจะมาทั้ง โอ้ ห้อง วันนี้นะคะถือว่าอย่างน้อยว่าถ้าแบบมีนักศึกษาเราอะค่ะสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับอาหารในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยค่ะ สามารถถามได้เลยนะคะ วันนี้เรามีนักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซียมาให้คำตอบด้วยนะคะ หรือ Yeah. ถ้านักศึกษาอินโดนีเซียมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาหารไทย ก็สามารถถามเข้ามาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ครับได้ฮะ mungkin อาจารย์ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับนักศึกษาถ้ามีคำถาม อืม ถามเราได้ฮะอาจารย์เชิญนะฮะ So for those Indonesian students, hello. If you have any questions about Thai food, feel free to ask. Okay, I'm here to answering you. Or Ya. yeah. Boleh bertanya tentang makanan Thailand juga yang teman-teman dari Indonesia. Fajar, Hafid, silakan bertanya. Oh ya, Zahra. Iya, buka mic, perkenalkan diri langsung, buka kamera kalau tidak. Ya. Perkenalkan, nama saya Zara Syakila. Saya ingin bertanya tentang makanan khas apa sih di Thailand tuh yang terkenal sekali? Ya. Terkenal untuk siapa dulu? Terkenal. Untuk orang-orang Thailand atau untuk orang luar? Untuk orang luar atau orang Thailand pun nggak apa-apa. Yang terkenal gitu khasnya, Bu. Oke, Tom Yum, Bu ya. terima kasih. Kalau Siapa saya- namanya tadi? Halo? Zahra ya? Zahra Syakila. Ya, mahasiswa PGSD จากชื่อของซาร่าสกิล่า นักศึกษาเขาจะถามว่า ค่ะค่ะ อาหารที่ขึ้นชื่อ อืม ในประเทศไทย อืม เป็น คือ อะไร อะไร เขารู้จักหมดอ่ะ อ่า ช่วยตอบภาษาอังกฤษก็ได้อาจารย์ ค่ะ เยาวนี ค่ะ ฮะ ค่ะ อ่า Okay, so the questions from one student asks that what is the most popular dishes in Thailand? Yeah. From as I am a Thai, I would say that Tom Yum. Tom Yum is very famous for the foreign tourists. Okay, Tom Yum. You guys have you tried Tom Yum? Have you ever tried Tom Yum? Apakah Mbak Zahra pernah makan Tom Yum? Pernah. Gimana rasanya? Suka sih, tapi nggak terlalu. iya ก็คือเขาถามว่าเขาเคยกิน ใช่เคยกิน น่าจะชอบแต่ว่าไม่เท่าไหร่ฮะ อ่า น่าจะมีปัญหาคนที่ปรุงทำนะ คนอินโดไม่ครบเครื่องเหมือนเมืองไทย ya terima kasih Mbak Zahra. Makanan khas Thailand yang terkenal untuk wisatawan asing dari luar negara pasti kalau ke Thailand itu pasti dia tanyanya tom yum terkenal. Tom yum itu biasanya yang paling terkenal adalah seafood ataupun makanan laut. ใช่ไหมอาจารย์ซีฟู้ดอาหารทะเลฮะ ใช่อาหารทะเล ต้มยำ seafood ค่ะ Pokoknya biasanya gitu. Jadi rasanya kuahnya agak bening, ada merah, tapi pedas, asam, asin gitu. Itulah tom yum, seger. Harus ada jeruk puruk, daun jeruk puruk, ต้องมีใบมะกรูด ใช่ ถ้าไม่มีใบมะกรูดไม่ใช่ต้มยำนะฮะ harus ada daun jeruk puruk baru jadinya tom yum. ต้ม Mungkin ยำค่ะต้มยำมีในประเทศอินโดนีเซียด้วยใช่ไหมคะ ก็เขามีเครื่องปรุงต้มยำฮะ อ๋อ เขามีซอสต้มยำพริกเผาของไทยแหละ ค่ะ ของไทย ค่ะ บ้านเราก็จะส่ง อ๋อ ขายที่ห้างใหญ่ๆต้มยำแต่ว่าวิธีการปรุงก็จะมีปัญหา อืม ผมเคยดูว่าคนอินโดซื้อเครื่องปรุงต้มยำแต่ว่าวิธีปรุงนั่นแหละเขาจะไม่เพิ่มอะไรแค่เครื่องนั้นอย่างเดียว ทีนี้รสชาติไม่ไปฮะ ค่ะค่ะ กินแล้วกินได้แต่ไม่เท่าไหร่ ไม่ เพราะ เท่า ว่า ไหร่ เขาไม่เหมือนคนไทยที่ปรุงจริง ๆ ค่ะ เหมือนกับคนมาเลเซียฮะ เวลาไปกินก็ชอบต้มยำตามร้านอาหารที่อยู่มาเลเซีย แต่ถ้ามาหัดใหญ่ มานาทิวาสมาปัตตานีกินที่นี่อร่อยกว่า
betul karena kecil tom yam. ค่ะค่ะ Mungkin ada yang lain masih ada pertanyaan? Saya, Ya silakan. Nah, ya perkenalkan, saya Farah Abza Mulia dari Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Di Ya. sini saya mau bertanya, kan di dalam Indonesia itu kan ada tata krama dalam cara makan. Contohnya kayak tadi dilarang, bukan dilarang sih, cuman kebanyakan itu makan itu tidak boleh sambil HP-an seperti itu. Apakah di Thailand itu juga menerapkan hal seperti itu apa tidak? Terima kasih. siapa namanya tadi Mbak? Farah Abza Mulia. Farah Abza Mulia. Ya, Ya, matur suwun ya atas pertanyaan. nggih, Terima kasih. sami-sami. นักศึกษามาจากบลิตาร์เป็นเมืองหนึ่งของชาวอาออก ค่ะ ก็คือชื่อฟาระอัฟซามูเลียเขาถามว่า ค่ะค่ะ ตาตากรามะก็กลับมาเมื่อวานนะ ค่ะค่ะใช่ มารยาทใน เรื่อง การ มารยาท การกิน อืม ของอินโดก็คือที่อาจารย์เดียนาได้พูดถึง ค่ะ เมื่อกี้อาจารย์เยาวนี ค่ะ ก็คือกินเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้ อืม ประเทศไทยเขามีการปลูกฝังเรื่องนี้หรือเปล่าเขาถามว่าเขามาตรับก็คือทำปฏิบัติเหมือนอินโดไหมเวลาทานรับประทานอาหารที่ก็จะมีกติกาจะมีมารยาทตัวนี้ไหมก็ถามอย่างเงี้ย แน่น อา อ จาร น ย์ แน่นอนเรามองว่าก็คล้ายๆ อินโดนีเซียเหมือนกันค่ะ ก็คือว่าถ้าเราร่วมโต๊ะกับผู้ใหญ่ แน่นอนเราก็ต้องรักษามารยาทเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ ห้ามเคี้ยวเสียงดัง ครับ อะไรแบบนี้คือสำคัญมากเลยค่ะ ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคนไทยเราเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างที่จะชอบตักใช่ไหมคะตักให้กับผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าอินโดนีเซียเขาจะมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าใช่ค่ะ แต่อินโดมันจะแตกต่างมันเรานิดนึงครับอาจารย์เยาวนี ค่ะ เขาจะมาในรูปแบบบุฟเฟ่ต์กินตักเองเต็มจานมากกว่าเขานิยมกินมือฮะ แต่อ่าน ค่ะ ไทยอาจจะมีความ น แต ไท ก ยเรา ต่าง จะใช้ ช้อนนะ ซ่อมใช่ ซ่อม ค่ะ นะ เราใช้ช้อนซ่อม Iya Mbak tadi Farah halo Iya, iya ini tentang tata krama etika ataupun cara makan di Thailand juga tidak ada jauh beda dengan Indonesia, cuma yang beda itu secara umum selain dari Thailand Selatan 3 wilayah Melayu Muslim makan itu tidak menggunakan tangan langsung, bukan dari tidak pakai kaki, bukan, maksudnya semuanya pakai sendok. Itu kalau Thailand, orang Thailand itu ada bedanya, pakai sendok. Dan orang Thailand itu suka apa ya kalau bahasa Indonesia Bu Diana, menyembok kasih makanan ke orang lain, langsung ngambil, misalnya gulai kita bantu masuk ke piring mereka gitu. Itu Thailand Mengambilkan makanan untuk orang lain, karena biasa Thailand itu pakai hidangan. Itu cara makan mungkin agak berbeda Mbak Diana ya. Nah, Bu Diana Ya. kan hidangan. Ya, biasanya hidangannya itu dalam porsi kecil. Jadi satu orang atau satu kelompok itu dihidangkan beberapa hidang gitu ya, Bia. Kalau Indonesia prasmanan biasanya ya. Kalau di Indonesia prasmanan. Prasmanan bahasa Beda. Inggrisnya apa? Prasmanan itu bahasa Indonesia. Kalau bahasa Inggrisnya apa? Bahasa Inggrisnya apa ya? ก็คือในรูปแบบ ค่ะ กินอาหาร ถ้า ค่ะ อินโดก็ใช้มือกินในรูปแบบ ถ้าเราไป Fit ya, Fit. Ayah, Bahasa Inggrisnya prasmanan apa Fit? Kamu kan pinter ใช้ bahasa แบบบุฟ Inggris. เฟ่ต์ก็ ตักหมดเข้าจานนะฮะ ค่ะค่ะ คนอินโดกิน Rapet, Bu. Iya, mungkin yang lain masih ada pertanyaan. นักศึกษาเรามีคำถามให้อาจารย์เยาวนีฮะ ได้ แล้ว ค่ะ คนไทยฮะอย่าปล่อยให้อินโดอย่างเดียว ใช่ ไทยต้องสู้ฮะสู้ๆคนไทยฮะ นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนาราธิวาสนะคะ ถ้ามีคำถามสามารถถามได้เลยนะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารประเทศอินโดนีเซียที่สงสัยก็ได้ หรือว่าต้องการให้นักศึกษาอินโดนีเซียแชร์ประสบการณ์ก็สามารถถามได้นะ Iya, mungkin mahasiswa yang lain akan yang ingin bergabung dengan kita. Ya, Fit. Iya, ไม่ทันแล้วคนไทยอินโดเอาละ Mohon maaf sebelumnya kalau tanyanya di luar dari makanan boleh tidak ya? Boleh, nggak apa-apa. Boleh. Oke, kenalin namaku Hafid dari Jawa Timur Indonesia. Gini ya Pak, kan
kalau kita searching di Google itu kalau rekomendasi liburan bagi orang Indonesia ke luar negeri yang paling murah itu ke Thailand. Nah, apakah emang harga di Thailand itu lebih murah daripada Indonesia? Dan semisal kalau kita punya uang 2 juta nih, nominal di Indonesia 2 juta rupiah, apakah nilainya itu lebih tinggi dari uangnya di Thailand kayak gitu? Makasih. เขาถามจากฮาฟิดชื่อนักศึกษาก็ฮาฟิดจากชวาออกเหมือนกัน ปกติคนอินโดนี่ถ้าท่องเที่ยวในรูปแบบราคาประหยัด เขาจะแนะนำมาเที่ยวประเทศไทยอาจารย์ยุวลีไม่แพงมากจากกรุงเทพทรงกรุงเทพปกติ ทีนี้ก็ถามว่าในเงินการแลกเปลี่ยนเงิน2 ล้านก็ประมาณ 5,000 บาท ก็คือต่างกันเยอะไหมกับอินโดอาจารย์ยุวลีตอบไม่ได้เหมือนกันต้องผมตอบแล้วเรื่องนี้ผมว่าเนาะ Ya Fit, halo Mas Hafid. Ya, halo. Iya, pertanyaan tadi untuk uang 2 juta rupiah kalau digunakan di Thailand itu apakah lebih murah atau lebih mahal dari Indonesia kan? Lebih tinggi gitu. Gini jawabannya Fit, betul nggak tadi? Untuk untuk jawabannya kalau pakai paket tour itu 2 juta itu sangat cukup kalau untuk ke Bangkok. Bangkok itu makanan di Thailand itu tidak jauh beda dengan secara menengah ke bawah di Indonesia. Tapi yang mahal juga ada sih, sama. Tapi kalau 2 juta itu sekitar 4.500 baht ataupun 5.000 baht, Thailand baht itu bisa tour di Bangkok belum masuk tiket pesawat PP ya. Kalau kita hitung tuh sampai 4 hari 3 malam. Itu Bangkok Pattaya. Itu cukup. Cukup. Tapi kalau ke Jakarta 2 juta sama hotel sama ini transportasi masih kurang Fit ya kalau ke Jakarta. Nah, betul nggak? Iya betul. ก็คือผมบอกว่าตอบว่าถ้าประมาณเงิน 4,500 บาท ไม่เข้าตั๋วเครื่องบินถ้ามาเที่ยวกรุงเทพ3 วัน4 คืน 3 วันยังใช้ได้ปกติแพ็กเกจตัวมันถูก แต่ถ้าไปจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดไม่พอฮะอาจารย์นั่นประมาณนั้นรูปแบบโอเคครับ โอเคค่ะ ว่าไงได้เวลาอะไรยังไงหรือยังอาจารย์นะฮะ เดี๋ยวขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะ จากอินโดนะฮะ จากอินโดนีเซียจากนักศึกษาอินโดนีเซีย โอเค Mungkin ada pertanyaan terakhir dari teman-teman mahasiswa Indonesia. Monggo, mangga dipersilakan. Ya. Setelah Nama saya Atun Nafa. Iya Mbak Nafa. Nafa Silakan. ya. Dari mana? Dari Kediri, Oh, Kediri. Katon. Begini, kan kalau di Indonesia kan masakan yang enak itu masakannya yang banyak rempah-rempahnya, kayak bumbunya banyak pokoknya. Kalau di Thailand itu masakan yang enak itu menurut itu menurut warganya sana itu yang bagaimana? Terima kasih. Iya. ปกติ Yang masam nggak sih Bu ya? คำถามกลับมาอาหารนะฮะ ปกติถ้าอินโดอาหารที่เอนักลาซัดอร่อยก็คืออาหารที่มีเครื่องปรุงเยอะ ถ้าอินโดจะอร่อย ปกติขึ้นชื่ออย่างเงี้ย ค่ะ แต่เขาถามว่าประเทศไทย พูดถึงคำว่าอร่อยจะขึ้นกับเนื้อหรือว่าเครื่องปรุงหรือว่าอะไรที่ว่าอร่อยอ่ะอาจารย์ยวารีช่วยตอบนะฮะ ถ้าเรื่องอร่อยเนี่ยค่ะ หลักๆแล้วอะค่ะ ก็คือมันทั้งสองอย่าง ทั้งวัตถุดิบที่สดแล้วก็เรื่องเครื่องปรุงที่อร่อยด้วยเหมือนกัน มันเป็นสองอย่างอะค่ะ ที่จะทำให้อาหารจานนึงเนี่ยค่ะ อร่อยหรือว่าไม่อร่อย ก็ต้องเป็นทั้งวัตถุดิบที่ดี แล้วก็เครื่องปรุงที่ดีด้วยเหมือนกันค่ะ Iya, jawabannya Mbak Nova tadi. Halo, Mbak Nova masih dengar? Sanes Nafa. Nafa, ya. Ya. Iya, mungkin tidak jauh beda ya, tapi di Thailand itu dititik berat tentang masakan yang dinamakan enak, lazat itu harus 2 hal. Satunya bahan dalam artinya seperti lauknya, ayam, ikan, daging, cumi atau seafood apa itu harus benar-benar segar. Ya, Mbak Diana ya, segar. Dan juga rempahnya itu harus yang segar, yang bagus. Itu namanya. Kalau yang udah agak layu, agak lama itu
tidak dinamakan enak di Thailand, harus semua segar. Maka tom yum itu termasuk makanan yang segar.นั่นแหละก็คืออาหารในรูปแบบต้มยำก็คืออาหารแบบสดนะฮะ ค่ะ สดทุกอย่างทั้งเครื่องปรุงทั้ง อืม วัตถุดิบ วัตถุดิบ กุ้ กุ้งไก่อะไรต้องสด ก็คือ ใช่ค่ะ termasuk tom yum itu makanan segar, dari lauknya segar, rempahnya segar, baru dinamakan makanan yang lezat atau enak Indonesia. Ya, terima kasih untuk mahasiswa dari UIN Tulungagung yang sudah bergabung dengan kami. Mungkin Mbak Diana terakhir ini ada kesimpulan dari Diana sebelum akhir. Baik, Ya. Nanti dulu, Nak. Ya, kesimpulannya adalah Indonesia itu mempunyai makanan yang beragam karena suku dan budaya yang beragam, sehingga jika kita mau memilih makanan di sini pasti akan mempunyai pilihan yang sangat banyak. Kemudian tentu untuk adat istiadat, kemudian etika untuk bagaimana cara makan dan berinteraksi dengan warganya mempunyai ciri khas masing-masing, sehingga ketika kita akan berwisata atau singgah di negeri orang pasti kita akan mempelajarinya. Saat ini banyak sekali akses untuk mempelajari etika dan tata krama dari negeri orang. Kita bisa akses melalui YouTube dan internet. Jadi akan mudah sekali untuk kita bagaimana cara berinteraksi dengan tepat dan menempatkan diri di tempat orang lain itu dengan gitu, Bu ya. Terima kasih. Ya, terima kasih Bu Diana yang sudi, adapun yang bergabung dengan kami sebagai pemateri pembicara untuk Indonesian food ataupun makanan khas Indonesia hari ini. Pihak kami dari Naratiwat Community ya, Canjawari, banyak berterima kasih kepada Mbak Diana ataupun Ibu Diana ataupun saya itu tetap manggil Mbak Diana ya, selalu manggil karena masih muda dari saya dan juga selalu berkomunikasi sebagai keluarga. Ya, terima kasih Bu ya. Ya, terima โอเค kasih. ค่ะก่อนที่เราจะจบครั้งที่ 8 นี้นะคะ ขอทบทวนคำศัพท์ก่อนที่เราเจอในวันนี้นะคะ Yeah. คำศัพท์ที่เราเจอในวันนี้นะคะ ขอนิดนึงอาจารย์ยวลีฮะ ค่ะ ก็คือ terima kasih juga mahasiswa ขอบคุณนักศึกษาอินโดฮะ ค่ะ Indonesia, terima kasih yang sudi bergabung dengan kami meluangkan waktu untuk bersama Zoom untuk program kita di Thailand ini. Semoga manfaatnya banyak bermanfaatnya ya. Silakan Aja Jawari. Okay, thank you very much, Ajahn Diana and all student. Okay, โอเคค่ะ นี่นะคะเป็นคำศัพท์ที่เราเจอกันใน EP ที่ 8 ใช่ไหมคะคำแรกค่ะ อาจารย์อมรัน Makanan อ่า คำว่า makanan ครับอาจารย์ยวลีฮะ ค่ะภาษาอังกฤษก็คือ food ความหมายก็คืออาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ 2 ค่ะ minuman อืม คือพูดถึงคำว่า minuman นี่ก็คือครับอาจารย์ยวลีฮะ ก็คือเป็น beverage นะคะก็คือเครื่องดื่มนั่นเอง ต่อไปคำที่ 3 ค่ะ rasa ataupun cita rasa เอาrasa อย่างเดียวก็ได้แล้ว ก็เข้าใจ rasa ค่ะก็คือในภาษาอังกฤษก็คือ flavors ก็คือรสชาติอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ 4 ค่ะ makanan nasional อืม makanan nasional ค่ะ ในภาษาอังกฤษก็คือ national food นะคะ national food หมายถึงอาหารประจำชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ 5 ค่ะ lazat อืม lazat โอเค หรือในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ delicious แปลว่าอร่อยค่ะ ต่อไปค่ะ saji makanan ก็คือในภาษาอังกฤษก็คือ serving food ก็คือการเสิร์ฟอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะอาจารย์อมรัน สุดท้ายก็คือ rumah makan ใช้คำว่า rumah makan ataupun หรือ warung makan แต่ว่าเราใช้ rumah makan มากกว่าอาจารย์ยวลีฮะ ค่ะ ก็คือเป็นร้านนะคะก็คือร้านอาหารนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้จบไปแล้วนะคะ EP ที่ 8 นะคะ ในวันจันทร์ค่ะวันจันทร์นะคะ เราจะเจอกันอีกทีใน EP ที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็น EP รองสุดท้ายแล้วเราก็จะจบกับโครงการภาษามาลายูอาเซียนเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ ก็คืออยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ เราจะ
มาดูกันนะคะ EP ที่ 9 คือหัวข้ออะไรนะคะ เราพบกันในเวลาเดิมนะคะ 4:30 จนถึง 6 โมงนะคะ ทาง Zoom แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ วิทยาลัยชุมชนนาราธิวาสนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ